ลองจินตนาการถึงบริษัทที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยกินรวบน่านฟ้าทีวีดาวเทียมของไทยมาตลอดนะคะแต่วันนี้แบบว่ากำลังจะกลายเป็นคนคุมด่านเก็บค่าผ่านทางอินเทอร์เน็ตอวกาศให้กับยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Amazon ดูสิคะ อืมภาพมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ ใช่ค่ะ คือนี่ไม่ใช่พล็อตหนังไซไฟหรือว่าเรื่องไกลตัวเลย แต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงกับอดีตหุ้นดาวเทียมที่คุ้นเคยกันดี ซึ่งเขาเพิ่งประกาศงบการเงินไตรมาส 2ออกมา แล้วก็ทิ้งบอมลูกใหญ่เลย ด้วยมติเปลี่ยนชื่อองค์กร เป็น Gulf Space Technology ใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ เปลี่ยนเป็น Gulf Space Technology แล้วก็เปลี่ยนชื่อย่อหุ้นในกระดานเป็น GST ด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าการ transform จากคนให้เช่าช่องสัญญาณทีวีแบบดั้งเดิม สู่การเป็นยานแม่เทคโนโลยีอวกาศ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลแห่งอนาคตเนี่ยมันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่อย่างไรบ้าง คือการเปลี่ยนชื่อครั้งนี้เนี่ย เอาจริงๆ มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การทำแบรนดิ้งใหม่ให้ดูทันสมัยเยอะเลยครับ อ่าฮะ ลึกซึ้งยังไงคะ ถ้าเรามองเข้าไปที่โครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ ซึ่งก็คือกลุ่มทุนกอล์ฟใช่ไหมฮะ การเอาคำว่ากอล์ฟมารวมกับ Space Technology เนี่ย มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า ธุรกิจอวกาศหลังจากนี้จะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวบนฟ้าอีกต่อไปครับ อ๋อ หมายความว่าเขาจะเอามาเชื่อมกันเหรอคะ ใช่ฮะ แต่มันจะถูกดึงลงมาผสานเป็นเนื้อเดียวกันกับระบบนิเวศดิจิทัลของบริษัทแม่ทั้งหมดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อมูลจากดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยส่งตรงลงมาที่สถานีภาคพื้นดิน อืม วิ่งเข้าสู่โครงข่าย AIS 5G แล้วก็ไปจบที่การประมวลผลใน Data Center ขนาดใหญ่ โห คือนี้มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ครอบคลุมตั้งแต่ชั้นบรรยากาศโลก ลงมาถึงหน้าจอสมาร์ทโฟนของเราเลยฮะ โห พอพูดแบบนี้เนี่ยภาพที่เคยคิดว่าเป็นแค่แบบเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้เช่าบนอวกาศที่รอค่ายทีวีมาเช่าช่องสัญญาณ ภาพนั้นมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ ใช่ครับ เปลี่ยนไปสิ้นเชิงเลย ตอนนี้เหมือนเขากำลังสร้างซูเปอร์ไฮเวย์ดิจิทัลที่เชื่อมฟ้ากับดินเข้าด้วยกัน แต่ว่าการจะเปลี่ยนเรือลำใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนมหาศาลใช่ไหมคะ แถมต้องแข่งกับเวลาด้วย แน่นอนฮะ เรื่องเงินนี่สำคัญมากในอุตสาหกรรมนี้ งั้นเลยอยากชวนมากางตัวเลขงบการเงินไตรมาส 2ล่าสุดกันหน่อยค่ะ เพราะตัวเลขมันฟ้องอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมาก คือรายได้จากการขายและการให้บริการไตรมาส 2เนี่ยทำได้ 497 ล้านบาท โตขึ้นเกือบ 10% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ถือว่าโตสวนทางความรู้สึกของหลายคนเลยนะฮะ ใช่ค่ะ แต่ประเด็นคือแบบรายได้ที่เพิ่มมาเนี่ยมันไม่ได้มาจากดาวเทียมดวงเดิมที่ลอยอยู่เลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ นี่คือจุดที่สะท้อนว่าการเปลี่ยนผ่านแหล่งรายได้ หรือว่า revenue transition เนี่ยมันเริ่มทำงานแล้ว อ่าฮะ รายได้ที่ดันให้งบโตขึ้นมาเนี่ยมันมาจากการรับเหมางานวิศวกรรมก่อสร้างสถานีฐานภาคพื้นดิน หรือพวก ground station แล้วก็ระบบสายอากาศครับ อ๋อ ไม่ใช่การให้เช่าสัญญาณ ใช่ฮะ กลไกตรงเนี้ยมันบอกเราว่าบริษัทเขารู้ตัวแล้วแหละว่า โมเดลผูกขาดดาวเทียมแบบเดิมเนี่ยมันไปต่อยาก ก็เลยเริ่มเปลี่ยนทักษะทางวิศวกรรมของทีมงานที่มีอยู่เนี่ยให้กลายเป็นคนรับสร้าง และก็บริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานอวกาศบนพื้นดินแทน เป็นการปรับตัวที่น่าสนใจมากค่ะ แต่แน่นอนครับว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้เนี่ยมันยังมีบาดแผลที่ต้องจัดการอยู่ฮะ เดี๋ยวนะ บาดแผลที่ว่านี่น่าจะหมายถึงบรรทัดที่บอกว่ากำไรจากการดำเนินงานปกติ หรือ core operating loss ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับบรรทัดนั้นแหละฮะ เพราะเห็นตัวเลขมันยังติดลบอยู่ถึง 93 ล้านบาทเลยนะ ถูกต้องครับสาเหตุหลักของรอยรั่วนี้ก็หนีไม่พ้นธุรกิจดั้งเดิมอย่างการปล่อยเช่าช่องสัญญาณเคเบิลทีวีแล้วก็ broadcasting นี่แหละครับ ที่มันค่อยๆตายไปใช่ไหมคะ ใช่ฮะ มันหดตัวลงอย่างรุนแรงและต่อเนื่องมาก พฤติกรรมคนดูเปลี่ยนไปสตรีมมิ่งกันหมดแล้ว ดาวเทียมวงโคจรข้างฟ้าแบบดั้งเดิมที่เน้นส่งสัญญาณภาพทีวี ก็เลยมีความต้องการลดลงอย่างน่าใจหายครับ เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้นิดนึง คือพยายามทำความเข้าใจตรรกะตรงนี้อยู่ ถ้าคุณกำลังบอกว่าธุรกิจหลักของเขามีรอยรั่วใหญ่มาก ขาดทุนจากการดำเนินงานเกือบ100 ล้าน ครับ แต่พอมากวาดตาดูงวดสะสมครึ่งปีแรกหรือ 6 เดือนแรกเนี่ย บรรทัดสุดท้ายกลับโชว์ว่าพลิกมาทำกำไรสุทธิรวมสูงถึง 500.25 ล้านบาท ใช่ฮะ ตัวเลขสวยมาก เทียบกับปีที่แล้วที่ขาดทุนไปเกือบ 90 ล้าน ตัวเลขครึ่งพันล้านนี่มันมาจากไหนคะเนี่ย ในเมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าธุรกิจหลักยังเลือดไหลอยู่เลย ตกลงงบมันดีหรือไม่ดีกันแน่คะเนี่ย เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนี่แหละฮะคือความสนุกของการแกะงบการเงิน ยังไงคะ ซ่อนอะไรไว้ ตัวเลขกำไร500 กว่าล้านบาทนี้เนี่ยไม่ได้มาจากผลประกอบการหลักโดยตรงครับ
แต่มันคือการปลดล็อกสินทรัพย์ซ่อนเร้น อ๋อสินทรัพย์ซ่อนเร้น ในไตรมาสแรกครับบริษัทมีการบันทึกรายได้พิเศษก้อนใหญ่ ซึ่งก็คือเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยรับ จากการคืนภาษีหักนัดที่จ่ายจากกรมสรรพากรอินเดียครับ อ๋อที่เป็นคดีความกันใช่ไหมคะ ใช่เลยฮะมันเป็นคดีความที่ต่อสู้กันมายาวนานมากพอคดีถึงที่สุดและชนะ บริษัทก็ได้เงินก้อนนี้คืนมาเต็มๆเลย หูเป็นโชคหล่นทับเลยนะคะเนี่ย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีปัจจัยเรื่องกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยฮะเพราะสัญญาของบริษัทเขาผูกกับเงินดอลลาร์สหรัฐค่อนข้างมาก อ่ะฮะ พอเงินบาทอ่อนค่าในช่วงที่ผ่านมา มูลค่ารายได้ในรูปเงินบาทก็เลยพองตัวขึ้นมาช่วยด้วยครับ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ แปลว่านี่คือกำไรพิเศษแบบ one time ที่เข้ามาช่วยพยุงงบไว้ ใช่ครับเป็นกำไรพิเศษ แต่คือถึงจะเป็นกำไรพิเศษมันก็ทำให้สภาพคล่องของบริษัทเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ เปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยฮะ เพราะเห็นตัวเลขอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio เนี่ยอยู่ต่ำกว่า 0.2 เท่าซิอีกหนี้แทบจะไม่มีเลย ใช่ครับนี่คือจุดแข็งที่สุดของเขาในตอนนี้เลย ลองคิดดูนะครับบริษัทมีเงินสดในมือมหาศาลจากกำไรสะสมครึ่งปีแรก แล้วก็แทบไม่มีภาระหนี้สินผูกพันเลย อืม โครงสร้างงบดุลแบบนี้แหละฮะที่เรียกว่าพร้อมรบสำหรับการลงทุนในโครงการระดับพันล้านโดยไม่ต้องไปกู้ยืมจนหน้ามืด ภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ยเหมือนบริษัทกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกเลยนะคะ มือซ้ายถือถังน้ำที่รั่ว ซึ่งก็คือธุรกิจทีวีดาวเทียมดั้งเดิม ส่วนมือขวาถือกระเป๋าเงินที่ตุงจากคดีที่อินเดียและโครงสร้างหนี้ที่ต่ำมาก เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นชัดมากครับ คำถามที่น่าคิดคือ เขาจะเอากระแสเงินสดก้อนนี้ ไปปะผุอุดรอยรั่วถังใบเก่า หรือเอาไปสร้างเรือลำใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมคะ ทางผู้บริหารเขาตอบคำถามนี้ผ่านการกระทำไปแล้วครับว่าเขาเลือกที่จะสร้างเรือลำใหม่อย่างแน่นอน อ๋อแปลว่า move on จากของเก่าแล้ว ใช่ฮะเงินทุนเหล่านี้กำลังถูกอัดฉีดเข้าไปในยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Space Tech ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 3 ตัว ที่มุ่งเป้าไปที่การจับมือกับพันธมิตรระดับโลกทั้งหมดเลยครับ นั้นเรามาชำแหละเครื่องยนต์ Space Tech ทีละตัวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากตัวแรกที่เกริ่นไปตอนต้นเรื่อง สถานีภาคพื้นดิน หรือ ground station ทำไมการสร้างสถานีบนดินถึงไปเกี่ยวกับการเป็นบริษัทอวกาศได้ล่ะคะ คือแบบนี้ฮะต้องอธิบายกลไกของดาวเทียมวงโคจรต่ำหรือ LEO ให้เห็นภาพก่อนครับ Low Earth Orbit ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ดาวเทียมยุคเก่าจะลอยนิ่งๆอยู่กับที่ไกลออกไปประมาณ 36,000 กิโลเมตร ไกลมาก แต่ดาวเทียม LEO ยุคใหม่นี้เนี่ยบินอยู่ใกล้โลกมากฮะแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรทำให้มันส่งข้อมูลได้เร็วปรุดปราดแบบไม่ดีเลย์เลย อ่ะฮะ แต่ข้อเสียคือมันบินวนรอบโลกเร็วมากครับ ดังนั้นการที่ดาวเทียมดวงหนึ่งจะส่งอินเทอร์เน็ตลงมาให้เราได้ต่อเนื่องเนี่ยมันต้องมีสถานีรับส่งสัญญาณบนพื้นดินจำนวนมหาศาล อ๋อ เพื่อคอยรับไม้ผลัดกันเหมือนวิ่งผลัด4 คูณร้อยครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าดาวเทียมดวงนี้ลอยผ่านหลังคาบ้านเราไปแล้ว อีกดวงก็ต้องรีบลอยมารับช่วงต่อ สถานีบนพื้นดินก็เลยต้องมีเยอะมากๆทั่วทุกมุมโลกเพื่อคอยจับสัญญาณพวกมันใช่ไหมคะ เห็นภาพเป๊ะเลยครับ และนี่แหละฮะคือเครื่องยนต์ที่ 1 ที่เรียกว่า ground infrastructure hosting บริษัทเขาใช้พื้นที่และความเชี่ยวชาญที่มี ไปรับจ้างสร้างและบริหารสถานีภาคพื้นดิน ให้กับเครือข่ายดาวเทียม LEO ระดับโลกอย่าง Global Star ครับ โห ไปจับมือระดับโลกเลย ใช่ครับ แถมยังรับงานทำระบบควบคุมดาวเทียม ภาคพื้นดินให้กับโครงการดาวเทียมสำรวจ TEOS ของ JISDA อีกด้วยนะฮะ อ่ะฮะ กลายเป็นว่าไม่ต้องยิงดาวเทียมเองทั้งหมด ก็มีรายได้จากการเป็นจุดจอดพักข้อมูลให้กับชาวบ้านได้ครับ เป็นกลยุทธ์เสือนอนกินที่ฉลาดมากค่ะ เปลี่ยนคู่แข่งให้กลายมาเป็นลูกค้าซะเลย แล้วเครื่องยนต์ที่2ล่ะคะ เห็นว่ามีดีลระดับโลกที่น่าตื่นเต้นกว่านี้อีก ที่ไปเกี่ยวกับโปรเจกต์ของยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon มันคืออะไรคะ โอ้โห เครื่องยนต์ที่ 2 นี่ถือเป็นไฮไลท์ของความได้เปรียบเชิงภูมิรัฐศาสตร์เลยครับ ยังไงคะ น่าสนใจ มันคือการไปคว้าสิทธิ์จัดจำหน่ายดาวเทียมระดับโลก Amazon Leo หรือ Project Kuiper ของฝั่ง Amazon ครับ อ่ะฮะ บริษัทย่อยของพวกเขาเนี่ยเข้าไปเซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายหลัก แต่ที่ลึกและแพงกว่านั้น คือการได้สิทธิ์ที่เรียกว่า landing rights Amazon ที่รวยระดับโลกถึงต้องมาพึ่งบริษัทในไทยด้วย เขายิงดาวเทียมคลุมทั่วโลก แล้วก็ปล่อยเน็ตลงมาตรงๆเลยได้เหรอคะ ทำไม่ได้ครับผม อ้าวทำไมล่ะคะ เพราะว่าน่านฟ้าและคลื่นความถี่ของแต่ละประเทศเนี่ยมันคืออธิปไตยครับ อ๋อ เรื่องกฎหมายนี่เอง ใช่ฮะ
ต่อให้คุณมีดาวเทียมหมื่นดวงลอยอยู่เหนือประเทศไทย ถ้าคุณไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ยิงสัญญาณลงมาทำธุรกิจครับ อืม การที่ GSD ได้สิทธิ์ landing rights ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าถ้า Amazon จะให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมในไทย ข้อมูลทุกบิตต้องวิ่งผ่านด่านตรวจ หรือโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทนี้เท่านั้นครับ โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ มันเหมือนกับการเป็น exclusive logistics hub หรือแบบด่านเก็บค่าผ่านทางที่ผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวเลยนะ ใครจะเอาอินเทอร์เน็ตอวกาศเข้ามาขายในประเทศนี้ ก็ต้องมาจ่ายค่าตั๋วผ่านประตูให้เรา ใช่ฮะ นี่มันโมดหรือป้อมปราการแห่งธุรกิจที่แบบโคตรแข็งแกร่งเลย แล้วเครื่องยนต์ตัวที่ 3ล่ะคะ หลังจากเป็นสถานีให้คนอื่น เป็นด่านเก็บเงินให้ Amazon แล้ว ดาวเทียมของตัวเองยังจะมีอยู่ไหมคะ มีแน่นอนครับ และนี่คือเครื่องยนต์ที่ 3 หรือแผน Fleet Modernization อย่างไทยคอม 9 และไทยคอม 10 Roadmap ครับ ฮะ มี 2 ดวง สำหรับไทยคม 9 เนี่ยจะเป็นดาวเทียมขนาดเล็กที่เรียกว่า Micro GEO ความจุ 10 Gigabits ซึ่งกำลังเตรียมล็อกสัญญากับหน่วยงานรัฐในภูมิภาคเอเชีย ค่ะ แต่ตัวที่เป็นหมัดน็อกจริง ๆ คือไทยคอม 10 ครับ ตัวนี้มีอะไรพิเศษค่ะ นี่คือดาวเทียมเทคโนโลยี Software Defined HTS หรือ High Throughput Satellite ความจุทะลุ100 Gigabit เลยนะฮะ ที่สร้างโดย Airbus ครับ โห 100 จิกะบิตเลยคำว่า Software Defined เนี่ย มันต่างจากดาวเทียมยุคก่อนยังไงคะ ในมุมของคนใช้งาน หรือในมุมของธุรกิจมันสร้างจุดเปลี่ยนขนาดไหน ลองเปรียบเทียบแบบนี้นะฮะ ดาวเทียมยุคเก่าเนี่ยเหมือนไฟฉายที่ส่องแสงเป็นวงกว้างลงมาที่จุดเดียว ล็อกสเปคมาตั้งแต่ตอนสร้าง ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย ฮะ ส่งไปตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ใช่ครับ ถ้าพื้นที่นั้นไม่มีคนใช้สัญญาณก็เสียเปล่า แต่ Software Define เนี่ยมันเหมือนโปรเจคเตอร์อัจฉริยะครับ โปรเจคเตอร์อัจฉริยะ ใช่ฮะ เราสามารถสั่งการจากพื้นดินแบบเรียลไทม์ให้มันเปลี่ยนทิศทาง บีบขนาดลำแสง หรือเร่งความแข็งของสัญญาณไปยังพื้นที่ที่มีคนใช้งานหนาแน่นได้ตลอดเวลาเลยฮะ โห สมมุติกลางวันคนไปรวมตัวกันที่กรุงเทพก็บีบสัญญาณไปที่นั่น กลางคืนคนกลับไปต่างจังหวัดก็กระจายสัญญาณตามไปได้ มันคือการรีดประสิทธิภาพทุกเมกะบิตให้กลายเป็นเงินได้หมดเลยครับ ล้ำมากค่ะ เหมือนปรับเลนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ได้ตามปริมาณรถแบบเรียลไทม์เลย แล้วโปรเจกต์ใหญ่ระดับนี้ ความเสี่ยงมันไม่สูงปรี๊ดหรอคะ คือกว่าจะสร้างเสร็จกว่าจะยิงขึ้นฟ้า ถ้าไม่มีคนเช่าขึ้นมาจะทำยังไงคะเนี่ย ตรงนี้แหละฮะคือความเก๋าเกมของผู้บริหารครับ เขาทำยังไงคะ พวกเขาปิดความเสี่ยงด้วยการทำสัญญาขายล่วงหน้าหรือ Pre-sales ครับ ล็อกความจุของไทยคม 10 ไปแล้วถึง 50% โห ขายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ใช่ฮะ ขายให้กับ Eutelsat ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่เครือข่ายดาวเทียมระดับโลก โดยล็อกกันยาวตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ พอมีสัญญาในมือที่การันตีรายได้ครึ่งหนึ่งตั้งแต่วันแรกที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย มันก็เลยไปเตะตาสถาบันการเงินระดับโลกฮะ อ๋อ ก็เลยกู้ผ่านง่าย ใช่ครับ จนได้รับการสนับสนุนสินเชื่อมาถึง184 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อมาใช้สร้างดาวเทียมดวงนี้ครับ เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ชาญฉลาดมากค่ะ กู้เงินมาสร้างของที่ขายออกไปแล้วครึ่งหนึ่ง นอกจาก 3 เครื่องยนต์หลักนี้แล้ว เห็นในเอกสารมีพูดถึงตัวแปรจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วย มันเข้ามาเกี่ยวโยงกับงบการเงินนี้ยังไงคะ ปัจจัยเสริมที่น่าจับตาคือบริษัทร่วมทุนในลาวอย่าง LTC หรือ Lao Telecommunications ครับ ฮะ ที่ลาวเป็นยังไงคะ ก่อนหน้านี้ LTC เป็นตัวฉุดงบที่น่ากลัวมากครับเพราะปัญหาค่าเงินกีบของลาวที่อ่อนค่าอย่างหนักทำให้มีส่วนแบ่งขาดทุนส่งกลับมาเยอะ ใช่ค่าเงินเขาอ่อนมาก แต่ข่าวดีล่าสุดคือกระทรวงเทคโนโลยีของลาวไฟเขียวให้ปรับโครงสร้างค่าบริการโทรคมนาคม ให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อได้แล้วครับ อ๋อ แปลว่าขึ้นราคาได้แล้ว ถูกต้องฮะพอปรับราคาขึ้นได้ รายได้และกำไรในรูปสกุลเหินท้องถิ่นก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาอย่างชัดเจนเลยฮะแนวโน้มเชิงบวกนี้จะช่วยลดภาระส่วนแบ่งขาดทุนแล้วก็กลับมาซัพพอร์ตงบการเงินรวมได้ในระยะยาวครับ เอาละค่ะ เราเห็นภาพกลยุทธ์แบบเจาะลึกไปแล้ว ทั้งธุรกิจที่กำลังผลัดใบ เงินสดในมือที่แข็งแกร่ง แล้วก็ 3 เครื่องยนต์ Space Tech ทีนี้อยากรู้ว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์ หรือสถาบันการเงินที่เขาต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปเข้าโมเดลคำนวณเนี่ยเขามองภาพเดียวกับเราไหมคะ ทิศทางมันสะท้อนออกมาในราคาเป้าหมายรูปแบบไหนบ้าง ถ้าอ้างอิงจากมุมมองจากสถาบันการเงินชั้นนำภาพรวมต้องบอกว่าเป็นเอกฉันท์ในเชิงบวกครับ เอกฉันท์เลยเหรอคะ ใช่ครับ สถาบันส่วนงานยังคงให้คำแนะนำซื้อหรือทยอยซื้อสะสมครับ เหตุผลที่พวกเขาให้ตรงกันคือ ราคาหุ้นในกระดานช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันได้สะท้อนความย่ำแย่ของผลประกอบการในช่วงสุญญากาศไปหมดแล้วครับ ช่วงสุญญากาศหมายถึงช่วงที่ สัมปทานเก่าหมดฮะแต่ดาวเทียมใหม่ยังไม่มา นั่นแหละครับ
ตอนนี้สถาบันการเงินมองว่าบริษัทกำลังก้าวเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวครั้งใหญ่ หรือ turnaround story อย่างเต็มตัวเลยฮะ แล้วปัจจัยอะไรที่จะมาจุดพลุให้เกิด turnaround story ได้ในระยะสั้นๆนี้คะเพราะดาวเทียมดวงใหม่กว่าจะยิงก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่เลย ในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยสถาบันการเงินเขาน้ำหนักกับการเริ่มรับรู้รายได้จากโครงการโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติ อย่างโครงการเน็ตชายขอบหรือ USO Phase 3 ครับ อ๋อ งานรัฐ ใช่ฮะ แล้วก็จะค่อยๆ ทยอยรับรู้รายได้จากโปรเจกต์ดาวเทียมดวงใหม่ที่ทำพรีเซลไว้แล้ว สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะเข้ามาอุดรอยรั่วของรายได้เคเบิลทีวีเดิมได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วถ้าแปลงสตอรี่เหล่านี้ออกมาเป็นตัวเลขเป้าหมายเชิงพื้นฐานล่ะคะเขาให้กรอบมูลค่าไว้ที่เท่าไหร่ สถาบันการเงินใช้แบบจำลองกระแสเงินสดคิดลดล่วงหน้า หรือ DCF โมเดลมาประเมินฮะ ฮะ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ คือเขาเอากระแสเงินสดที่คาดว่าจะรับรู้แน่ๆ จากโปรเจกต์อวกาศในอนาคต มาตีกลับเป็นมูลค่าปัจจุบันฮะ ค่ะ โมเดลนี้เนี่ยให้กรอบราคาเป้าหมายพื้นฐานเริ่มต้นอยู่ที่ 15 บาท 50 สตางค์ถึง 15 บาท 50 สตางค์และมีบางมุมมองที่ให้กรอบเป้าหมายระดับสูงสุดไว้ที่ 16 บาท 30 สตางค์ไปจนถึง 17 บาทต่อหุ้นเลยครับ โห ซึ่งถ้าเทียบกับราคาตลาดในช่วงที่ผ่านมา มันสะท้อนให้เห็นว่ามีอัพไซด์หรือโอกาสปรับตัวขึ้นได้สูงกว่า 30% เลยทีเดียวนะฮะ โห แปลว่านักวิเคราะห์สายปัจจัยพื้นฐานกำลังบอกไกลๆว่า นี่คือช่วงเวลาของการซื้ออนาคตที่กำลังลดราคา ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับประมาณนั้นเลย แต่แน่นอนค่ะ ตลาดหุ้นไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียว อารมณ์ของตลาดก็สำคัญสำหรับนักลงทุนสายเทคนิคอลกรอบแนวรับแนวต้านในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ กราฟมันบอกอะไรเราบ้างคะ ในมุมของกราฟเทคนิคเชิงกลยุทธ์ครับ กรอบแนวรับสำคัญหรือ support zones ประเมินด่านแรกไว้ที่บริเวณ 11 บาท 50 สตางค์ถึง 11 บาท 80 สตางค์ครับ 11 บาท 50 ถึง 11 บาท 80 นะคะ ใช่ฮะ แต่จุดที่น่าสนใจคือโซนแนวรับความปลอดภัยสูง หรือ margin of safety ซึ่งอยู่ลึกลงมาที่บริเวณ 10.80 ถึง 11.20 บาทฮะ โซนนี้มีความหมายยังไงคะ โซนนี้ในทางจิตวิทยาการลงทุนมันคือจุดวัดใจครับ ถ้าตลาดเกิดความผันผวนแล้วเทขายลงมาถึงตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นบททดสอบเลยว่า นักลงทุนส่วนใหญ่เชื่อมั่นใน Story Space Tech นี้มากพอที่จะกล้าส่วนซื้อเพื่อสะสม หรือจะถอดใจทิ้งของไปฮะ เข้าใจเลยค่ะ ตัวเลข 10.80 ถึง 11.20 บาท มันไม่ใช่แค่เส้นบนกราฟ แต่มันคือเส้นวัดระดับความเชื่อมั่นของนักลงทุนเลย ถูกต้องฮะ แล้วถ้าบริษัทพิสูจน์ได้ว่า Turnaround Story นี้เป็นของจริง ทะลุแนวต้านขึ้นไป ด่านต่อไปที่ต้องเจอคือตรงไหนคะ ถ้าฐานนี้รับอยู่แล้วก็เริ่มรีบาวกลับนะฮะ กรอบแนวต้านสำคัญหรือ resistance zones ด่านแรกจะไปรออยู่ที่บริเวณ 12.80 ถึง 13.50 บาทครับ 12.80 ถึง 13.50 บาท และถ้าแรงซื้อหนุนจนทะลุด่านนี้ไปได้ แนวต้านเป้าหมายถัดไปตามกราฟเทคนิค ก็จะไปบรรจบกันพอดีกับราคาเป้าหมายเชิงพื้นฐานที่บริเวณ 15 บาท ถึง 15 บาท 50 สตางค์ครับ มันคือการที่ความเชื่อมั่นในกราฟวิ่งไปหาความจริงในงบการเงินครับ เป็นการผสานทั้งปัจจัยพื้นฐานและเทคนิคที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ ลองมาสรุปแก่นสำคัญของ Deep Dive ในวันนี้กันดีกว่า ภาพที่เราเห็นชัดเจนที่สุดคือ การลอกคราบครั้งประวัติศาสตร์ของหุ้น ที่เคยมุ่งเน้นแค่การยิงคลื่นทีวีดาวเทียม สู่การเป็น Gulf Space Technology หรือ GST ที่มียักษ์ใหญ่ LEO ระดับโลก อย่าง Amazon และก็ Global Star ยืนอยู่เคียงข้าง ครับผม แถมมีงบครึ่งปีแรกที่ตุนกำไรสะสมไว้กว่า 500 ล้านบาท พร้อมกับสถานะทางการเงินที่ไร้ความกดดันจากหนี้สิน สถาบันการเงินก็เชียร์ให้เป็น Turnaround Stock ที่มีเป้าหมายสูงสุดถึงระดับ 17.00 บาท นี่มันคือการเกิดใหม่ขององค์กรเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ เป็นการเกิดใหม่ที่วางรากฐานไว้แน่นหนามาก แต่ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยประเด็นหนึ่งที่น่าขบคิดมากๆครับ ประเด็นอะไรคะ คือเราคุยกันเรื่องท่อส่งสัญญาณ เรื่องดาวเทียม เรื่องอินเทอร์เน็ตมาตลอด แต่รู้ไหมครับว่า บริษัทยังมีการซุ่มพัฒนาแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Carbon Watch ด้วยฮะ Carbon Watch มันคืออะไรคะ มันคือการนำเทคโนโลยี AI มาประมวลผล ร่วมกับข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจ เพื่อประเมินคาร์บอนเครดิตของพื้นที่ป่าไม้ แบบแม่นยำสูงครับ เดี๋ยวนะ ดาวเทียมที่ไม่ได้ใช้ส่งเน็ต แต่ใช้ถ่ายภาพลงมาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้วย AI เหรอคะ นี่มันข้ามสายไปไกลเลยนะ ตรงนี้แหละฮะ
คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ลองจินตนาการดูนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยมูลค่าที่แท้จริงของ GST อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเป็นด่านเก็บค่าผ่านทาง หรือการให้เช่าช่องสัญญาณเพื่อเชื่อมผู้คนเข้ากับอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปแล้ว แล้วมันจะไปเป็นอะไรได้อีกคะ แต่มันคือการครอบครองสิ่งที่มีค่าที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือข้อมูลจากอวกาศหรือ Space Data โอ้ การมีตาข่ายคลุมโลกที่มองเห็นทั้งสภาพอากาศ การเกษตร หรือการปล่อยคาร์บอน ข้อมูลเหล่านี้คือขุมทรัพย์ใหม่ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยฮะ จริงด้วยค่ะ เมื่อถึงวันนั้น เราอาจไม่ได้กำลังประเมินมูลค่าบริษัทโทรคมนาคมหรือบริษัทโครงสร้างพื้นฐานอวกาศอีกต่อไปแล้ว แต่เรากำลังประเมินบริษัท Data เทคโนโลยีระดับโลกที่ขับเคลื่อนด้วย AI ต่างหากครับ โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ จากบริษัทที่เคยเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้เช่าบนฟ้า สู่คนคุมด่านเก็บค่าผ่านทางอินเทอร์เน็ตอวกาศ และอาจจะกลายร่างเป็นผู้ครอบครองขุมทรัพย์ข้อมูล Space Data ในท้ายที่สุด ครับ เป็นภาพที่ใหญ่มาก เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพอนาคตของ GST ได้กว้างและลึกซึ้งมากๆค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้คงทำให้นักลงทุนมีวัตถุดิบกลับไปคิดต่อยอดได้อีกเยอะเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบการเจาะลึกงบการเงินและวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ธุรกิจ แบบถึงพลิกถึงขิง อธิบายกลไกยากๆให้กลายเป็นเรื่องสนุกแบบนี้นะคะ สามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมงานมดงานเบื้องหลังของเราได้ง่ายๆค่ะ ผ่านฟีเจอร์ Super Thanks เพื่อให้เรามีพลังงานและทรัพยากรในการไปสืบค้น แกะรอยข้อมูลอินไซต์ลึกๆ แบบนี้มาฝากกันอีกนะคะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน